구구.
ดีวูดจะได้รับความไม่ดีแน่นอนทุกอย่างไม่ถึงนะ15 นาทีก็ต้องแบบไลน์ไปบอกแม่นี่จะนอนอยู่ในโซนวันนี้จะทำเป็นอะไรคะมันก็จะติดแล้วนะ4 คนครับไม่เดียวโดนข้างหน้าวันนี้เท่าไหร่จ้าเนี่ยของนี้เนี่ย1,500แล้วเป็นก็เขียนอะไรร้านนี้ของเขา1,500
ประมาณว่าแบบเบื่องานแบบนี้แล้วเกลียดต้องมาเจอคนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่เอาอะไรเลย อ๋อเบลเลยเคยถ่ายกับมีน่ารัก น่ารักจังแบบถ่ายคือไปทางอื่นว่าแบบจะเรียกคนนั้นนะคะแล้วเราก็จะพลิกตูดหนีพี่ไปเลย อ๋อแต่บางทีแบบเราแบบอยากให้คนนี้มาแต่แบบเขาอยู่ไกลอ่ะเขาก็ไม่มา เราก็จะแบบจริงๆก็รีเควสได้นะ มันดูไม่ดีอ่ะ เฮ้ยรีเควสได้เลย500นี่แบบไม่ได้ โหว่าพี่ซื้อเธ